วัสดีค่ะคลิปนี้มาชวนทำคัพเค้กผลไม้สูตรเค้กเนื้อนุ่มใส่แยมผลไม้สูตรอร่อยสูตรแยมผลไม้โฮมเมดแบบง่ายๆแช่เย็นอร่อยชื่นใจมากๆเป็นสูตรคัพเค้กที่เหมาะกับหน้าร้อนจริงๆค่ะสูตรนี้เป็นสูตรเค้กทำกินทำขายใครอยากดูวิธีทำเราไปเริ่มกันเลยค่ะเริ่มจากการทำแยมโฮมเมดเราจะใช้แยมมะยงชิดและแยมสตรอเบอรี่สำหรับตกแต่งหน้าเค้กมาทำแยมมะยงชิดกันเลยค่ะใส่เนื้อมะยงชิดที่หั่นชิ้นเล็กๆไว้ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงนำไปเคี่ยวตั้งไฟอ่อนจนกระทั่งเดือดและน้ำงวดต้มจนแยมเดือดและน้ำงวดดีแล้วเราก็ปิดไฟแล้วก็พักเอาไว้ให้เย็นเพื่อนๆสามารถปรับน้ำตาลได้ตามใจชอบเพราะมะยงชิดแต่ละรอบความเปรี้ยวก็ไม่เท่ากันสำหรับแยมสตรอเบอรี่จะทำคลิปไว้ให้แล้วเพื่อนๆสามารถกดดูที่หน้าช่องได้เลยในส่วนของเนื้อเค้กจะอบใส่ถาดขนาด 10x10x1.5 นิ้วเราเตรียมกระดาษปูไว้ก่อนเลยค่ะจากนั้นเราก็มาทำการแยกไข่จากใส่เป็นไข่ไก่เบอร์ 2จำนวน3ฟองแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันโดยระวังอย่าให้มีไข่แดงติดลงไปในไข่ขาวเสร็จแล้วเรามาทำส่วนผสมของไข่แดงใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปตามด้วยน้ำมันนมสดและกลิ่นวานิลลาคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยตะกร้อมือคนจนกระทั่งไข่แดงไม่เป็นริ่มต่อไปเราจะใส่ของแห้งก็คือแป้งและผงฟูใส่แป้งและผงฟูลงในที่ร่อนจากนั้นก็ร่อนแป้งและผงฟูลงไปใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันจนกระทั่งหมดผงแป้งควรทำด้วยความเร็วคนจนหมดผงแป้งดีแล้วเราก็จะพักส่วนผสมของไข่แดงไว้ก่อนต่อไปเรามาตีไข่ขาวเปิดสปีดความเร็วกลางตีไข่ขาวจนขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่ครีมออฟทาๆลงไปถ้าไม่มีสามารถใช้น้ำมะนาวได้จากนั้นก็ทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปแบ่งใส่3ครั้งแต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ 10-15 วินาทีเมื่อใส่น้ำตาลทรายลงไปหมดแล้วเราก็ตีไข่ขาวต่อด้วยความเร็วปานกลางตีจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนตั้งยอดปานกลางปลายงองุ้มจากนั้นก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีกประมาณ30วินาทีเพื่อเป็นการตัดอากาศตักไข่ขาวที่ตีได้แบ่งผสมมาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงโดยแบ่งใส่3ครั้งแต่ละครั้งก็ให้เราคนตะร่อมให้เข้ากันด้วยความเบามือทั้งนี้ควรผสมด้วยความรวดเร็วหากทำช้าอาจเป็นสาเหตุทำให้เค้กยุบไม่นุ่มฟูได้คนตะร่อมส่วนผสมจนเข้ากันดีแล้วเราก็นำส่วนผสมนี้ไปเทใส่ถาดใช้ถาดขนาด 10x10x1.5 นิ้วที่ปูกระดาษไขไว้จากนั้นเกลี่ยให้ทั่วเพื่อให้เรียบเสมอกันแล้วก็เคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศสามารถใช้ไม้พายคนเพื่อไล่อากาศอีกครั้งได้ก่อนนำเข้าอบก็อย่าลืมเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศอีกครั้งแตกอบที่อุณหภูมิ160องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลา18นาทีอย่าลืมใส่ที่วัดอุณหภูมิลงไปในเตาอบด้วยครบเวลาแล้วก็นำเค้กออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆเพื่อให้เค้กเสร็จตัวเสร็จแล้วจะพักเค้กไว้ให้เย็นระหว่างนี้เราก็ไปตีวิปปิ้งครีมกันจะใส่เป็นแบบกึ่งเดรี่ใส่นมข้นหวานลงไปจากนั้นก็เปิดสปีดความเร็วกลางค่อนไปทางสูงตีวิปปิ้งครีมให้ขึ้นฟูแนะนำว่าควรทำในห้องที่อากาศไม่ร้อนจัดจะได้ตีขึ้นฟูง่ายและระวังอย่าตีแข็งเกินไป
แล้วจะนำวิปปิ้งครีมนี้ไปใส่ถุงบีบโดยที่ไม่ใส่หัวบีบค่ะเราจะใส่ถุงบีบไว้หากยังไม่ใช้ทันทีก็นำไปแช่เย็นก่อนมาดูแพ็กเกจที่เราจะใช้วันนี้จะใช้เป็นแก้วพลาสติกเบอร์ GY 250เป็นแก้วขนาด250 ml มีฝาปิดและเราจะใช้ที่ตัดคุกกี้ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง3 นิ้วนำที่ตัดคุกกี้นี้ไปตัดเนื้อเค้กดูตามคลิปเลยค่ะกดลงไปเบาๆหมุนเล็กน้อยก็จะตัดเค้กได้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะหลังจากที่อบเค้กจนเสร็จพักไว้จนเย็นก็สามารถตัดง่ายๆได้แบบนี้โดยไม่ต้องนำเค้กออกจากถาดเนื้อเค้กชิฟฟ่อนวานิลาสูตรนี้นุ่มมากสูตรนี้สามารถดัดแปลงเป็นเค้กโรลได้ด้วยนำเนื้อเค้กแต่ละชิ้นที่ตัดใส่ลงไปในถ้วยแต่ละถ้วยเราจะใช้เนื้อเค้ก2 ชิ้นวางชิ้นที่1ลงไปด้านล่างสูตรนี้จะทำได้ทั้งหมด5 ถ้วยใส่เนื้อเค้กลงไปแล้วก็บีบวิปปิ้งครีมลงไปวิปปิ้งครีมที่เราใส่ถุงบีบไว้ตัดปลายถุงแล้วก็บีบลงไปง่ายๆแบบนี้เมื่อเราบีบวิปปิ้งครีมลงไปจากนั้นแจ็คจะใส่แยมค่ะวันนี้เราจะใส่แยมสตรอเบอรี่และแยมมะยงชิดข้อดีของการทำแยมเองก็คือเราจะประหยัดต้นทุนใส่ได้มากตามที่เราต้องการและสามารถปรุงรสชาติตามที่เราชอบได้ด้วยแต่ต้องบอกก่อนว่าอาจจะเก็บได้ไม่หลายวันเพราะว่าเราไม่ได้ใส่สารกันบูดใดๆใส่แยมลงไปแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วหน้าเค้กจากนั้นเราก็จะนำเค้กชิ้นที่2มาโปะทับลงไปเนื่องจากเราตัดชิ้นเค้กได้9 ชิ้นแต่เราจะทำให้ได้5 ถ้วยดังนั้นจะมี1 ถ้วยที่ได้เนื้อชิ้นเค้กไม่สวยแต่รสชาติความนุ่มอร่อยเหมือนกันทุกประการวางชิ้นเค้กชั้นบนเสร็จแล้วจากบีบวิปปิ้งครีมทับลงไปอีกชั้นจากนั้นก็ใช้สปาตูล่าปาดให้เรียบเสร็จแล้วเราก็จะตกแต่งด้านบนด้วยแยมสตรอเบอรี่และแยมมะยงชิดที่เราต้องการจะใส่มากน้อยตามชอบเลยค่ะแล้วก็ท็อปปิ้งเพิ่มด้วยเนื้อสตรอเบอรี่และเนื้อมะยงชิดเสร็จแล้วก็ปิดฝาติดสติกเกอร์เพื่อความสวยงามแค่นี้ก็พร้อมขายแล้วค่ะคัพเค้กแยมผลไม้สูตรนี้เนื้อเค้กนุ่มอร่อยและสวยงามน่ารักน่าทานมากๆใครชอบแบบนี้ก็ลองทำกันดูทั้งเนื้อเค้กแยมและวิปปิ้งครีมบอกเลยว่าอร่อยเข้ากันมากๆรสชาติเปรี้ยวอมหวานที่สำคัญไม่เลี่ยนยิ่งแช่เย็นยิ่งอร่อยจะทำเป็นของขวัญของฝากหรือทำขายก็เหมาะสมมากๆแนะนำให้เพื่อนๆลองเปิดใจทำคัพเค้กแบบนี้ดูขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้หากเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ